รบกวนก็ขออภัยนะฮะเพราะว่าข้างบ้านเขายังไงนะเล่ากันนะฮะไม่รู้ว่าพูดผิดจุดเลยไม่รู้ว่าจะมีใครมาดูคลิปผมไหมก็ไม่รู้นะฮะก็ใครเพิ่งมาดูคลิปก็อย่าลืมนะฮะกด subscribe ให้ผมด้วยจะพูดหลายรอบวะเนี่ยไว้นานแต่ว่าแม่โรหน่อยที่ผมขี้เกียจกอคลิปนะฮะอย่างคือยังไงล่ะตัดคลิปนะฮะรอนะฮะพวกนี้ไม่ก็โง่จริงเลยไม่รู้ว่าเสียงผมจะเบาหรือไม่เบาก็ไม่รู้ครับนานจริงเบสบอลนี่โอ้ยมีแต่คนมาเล่นนะถ้าแบบมีคนมากดติดตามผมสัก4-5 คนแล้วมาดูคลิปผมเนี่ยผมก็จะทำแบบไหนล่ะSurvivor นะครับเอาชีวิตรอดถ้าใครอยากดูเอาชีวิตรอดก็อย่าลืมนะ Subscribe ด้านล่างนี้ฮะโอเคกดไปรัวๆเลยเดี๋ยวแม่งก็ได้อีกโอเครอแป๊บหนึ่งฮะรอแป๊บหนึ่งนะโอเคได้ละมาอย่างนี้เราต้องลุยกันนะฮะไม่รู้ผมเสียงเกมมันเบาหรือไม่ก็ไม่รู้นะก็เราไปเลือกสีกันนะฮะการเลือกสีก็ง่ายๆใครอยากให้ผมสอนไงล่ะใช่ใครอยากให้ผมสอนสมัครก็คอมเมนต์ได้นะผมจะคลิปหน้าจะมาสอนนะก็สมัครง่ายๆฮะแล้วก็หรือ IP นะฮะ IP ผมถ้าอยากให้ทิ้งไว้ก็บอกนะฮะโอเคมาละผมไม่ชอบเลยด่านเนี้ยเก็บก่อนฮะเก็บนี่ก่อนนะฮะโอเค10 ละ 11 ทองโอเคเราไปฟาร์มเหล็กก่อนแล้วกันเหล็กได้แค่ก้อนเดียวเองเหรอโอเคเราได้เยอะนะสัก20 ก้อนก็โอเคนะฮะโอเคฟาร์มเหล็กต่อฮะไม่รู้ว่าเหล็กจะได้ไหมเหล็กได้สัก3 ก้อนก็โอเคนะยังไม่ได้สักก้อนเลยโอเคได้2 ก้อนแล้วสัก3 ก้อนแล้วก็ไปนะคลิปนี้อาจจะยาวนะฮะอาจจะสั้นก็ได้ฮะเล่นสักตา2 ตาก็ไปนะโอเคได้ตามแล้วเล่นสักตาแล้วค่อยจบคลิปแล้วกันเฮ้ยได้เลยหรอวะกูไม่ได้เอานี่ว่าโถเล่นในตัวเกมนี้แม่งยากกว่า what the fuck เลยได้ไหมเติมตังค์ให้ได้นะโอเคนะฮะต่อไปกันเลยนะฮะรอแป๊บนึงนะฮะรอนะนี่ได้ละโอเคฮะโอเคได้ละแล้วก็อาหารฟุตกันเลยนะฟุตนะครับฟุตแซ่ดฟักเลยด้วย what the fuck my kitchen ที่อาหารกูทำงานอาหารไปแบบไม่มีอาหารไม่ได้นะ
ไม่ใครเพียงวะโอเคมาโอ้เพื่อนตอบบล็อกมาแล้วฮะโอเคเราจะไปดูกันเลยเราจะมีรอเฮียนะอาหารเราก็ไม่เอาละเมื่อกี้เสียงอะไรที่ผมพูดไปก็ขออภัยนะฮะอาจจะมีนี่นะเฮ้ยเฮียทำไมเป็นงี้วะปะโถเอ้ยพาราโกไม่สนละเฮียเอาดาบมาโอเคเราไปฟาร์มทองกันสักหน่อยจึ๊บเล่นตะกาตายก็ไปแล้วว่าบุกดีกว่าให้ท่านโอ้โหเฮียให้ท่านผู้ชมแบบยังไงล่ะเอาไปสัตว์ฮ่าเก็บหนึ่งตัวแล้วโอเคเรียบร้อยยังไงล่ะได้แล้วโอเคดาบแม่งเลยเชี่ยชิบเป็นแล้วลงเร็วรอนมานะฮะโอ้ทองตรงนี้ก็มีฮะเฮ้ยมีใครต่อสู้ด้านล่างวะไม่ด้านบนชิโอ้ยไอ้เหี้ยโอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวให้กูตั้งปากก่อนโอ้กูรู้ละไปแม่งกระบองเพชรไอ้แซ่จุ๊บเอ้ยเหี้ย what the fuck โอเคนะขอลาขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะฮะบ๊ายบาย